ในวันที่ภาพรวมอุตสาหกรรมเช่าซื้อเผชิญแรงบีบเค้นจากปัญหาหนี้ครัวเรือนหน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้จัดสรรพื้นที่ให้กับสินทรัพย์ที่มีสัญญาณฟื้นตัวจากก้นเหวเชิงโครงสร้างไว้พร้อมแล้วหรือยังครับ อืเป็นประเด็นที่ชวนให้ฉุกคิดจริงๆค่ะ คือสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ ทีมงานจะพาทุกท่านไปถอดรหัสรายงานงบการเงินไตรมาส 2 ของธนาคารเกียรตินาคินภัตรา หรือ KKP กันครับ ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือกลไกเบื้องหลังการ turn around ของกำไร ที่มันซ่อนอยู่ท่ามกลางวิกฤตสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับ ถูกต้องค่ะ โดยวันนี้เราจะผสมผสานมุมมองทั้งแบบปัจจัยพื้นฐาน หรือ VI และการวางกรอบเทคนิคอลเพื่อคุมหน้าตักความปลอดภัยให้กับพอร์ตของทุกท่านเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นหัวข้อที่ท้าทายตรรกะการลงทุนในเวลานี้พอสมควรเลยนะครับ ใช่ค่ะ ท้าทายมาก เพราะถ้าเรามองภาพรวมของเศรษฐกิจมหภาคเนี่ย รวมถึงอุตสาหกรรมธนาคารด้วย หลายคนน่าจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของแบบความระมัดระวังอะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องหนี้เสียนี่ตัวดีเลยครับ ใช่เลยค่ะ NPL เนี่ยเป็นเหมือนเมฆหมอกที่ปกคลุมอยู่เลย แต่ว่าข้อมูลที่เรากำลังจะกางออกมาวิเคราะห์กันวันนี้กลับมีสัญญาณฟื้นตัวที่สวนทางกับความกังวลของตลาดอย่างชัดเจนมากค่ะ นี่แหละครับคือประเด็นที่ทีมงานอยากตั้งคำถาม คือท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องหนี้ครัวเรือนที่มันกดดันกำลังซื้ออยู่เนี่ยทำไมตัวเลขกำไรของ KKP ถึงสามารถสร้างความประหลาดใจให้ตลาดได้ขนาดนี้ครับ น่าคิดนะคะ มันเป็นแค่การจัดการตัวเลขทางบัญชีระยะสั้น หรือว่ามันคือสัญญาณการฟื้นตัวเชิงโครงสร้างที่แท้จริงกันแน่ครับ เพื่อตอบคำถามนี้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่ามายาคติจุดต่ำสุดของอุตสาหกรรมเช่าซื้อก่อนค่ะ มายาคติจุดต่ำสุดนะครับ ใช่ค่ะ คือนักลงทุนจำนวนมากมักจะมองภาพรวมว่าธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เพราะตราบใดที่หนี้ครัวเรือนยังสูงกำลังซื้อก็คงยังไม่กลับมาใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ แต่สถิติทางบัญชีที่สะท้อนออกมาจากผลประกอบการไตรมาส 2 ของ KKP กลับให้ภาพที่แตกต่างออกไปเลยนะคะ ต่างยังไงครับ คือถ้าเราเจาะลึกลงไปที่ตัวเลขจริงเนี่ยกำไรสุทธิเฉพาะไตรมาส 2 ทำได้สูงถึง 2,122 ล้านบาทเลยนะคะ โห เดี๋ยวนะครับ 2,000 กว่าล้านเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งถือเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดถึงร้อยละ 50.6 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า หรือที่เราเรียกกันว่าแบบ YOY อะค่ะ ร้อยละ 50.6 เลยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.52 จากไตรมาสแรกหรือแบบ QOQ ด้วยค่ะ การเติบโตร้อยละ 50.6 แบบปีต่อปีเนี่ยทีมงานมองว่าไม่ใช่ตัวเลขที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในสภาวะที่เศรษฐกิจไม่ได้ร้อนแรงแบบนี้ จริงค่ะ แสดงว่ามันต้องมีกลไกบางอย่างที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังอย่างมีนัยสำคัญแน่ๆเลย ใช่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเลขกำไร 2.12 พันล้านบาทเนี่ยมันเป็นระดับที่สูงกว่าที่บรรดาสถาบันการเงินหรือนักวิเคราะห์ในตลาดคาดการไว้ล่วงหน้าเยอะมาก สูงกว่าประมาณเท่าไหร่ครับ เกือบร้อยละ 16 ถึง 19 เลยค่ะ ถือว่าเป็นระดับที่เซอร์ไพรส์ตลาดมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ การเกิดกำไรที่เหนือความคาดหมายระดับเนี้ยบ่งชี้ว่าตลาดอาจจะประเมินศักยภาพในการปรับตัวของธนาคารต่ำเกินไปค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วถ้าเราถอยออกมาดูภาพรวมครึ่งปีแรกนะคะ ธนาคารทำกำไรสะสมไปถึง 4,077 ล้านบาท เติบโตถึงร้อยละ 64.9 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ ตัวเลขระดับนี้พิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแน่ แน่นอนค่ะ มันมาจากโครงสร้างทางธุรกิจที่ได้รับการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องเลย ๆ แต่เดียวนะครับ คือการที่กำไรมันกระโดดขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ยนักลงทุนบางท่านอาจจะกังวลว่า มันเป็นเพราะมีรายได้พิเศษเข้ามาโปะแค่ครั้งเดียวหรือเปล่า เป็นข้อสงสัยที่พบบ่อยเลยค่ะ แต่ทีนี้พอทีมงานเข้าไปดูประสิทธิภาพการทำงานหลังบ้าน อย่างตัวเลขอัตราส่วนต้นทุนต่อรายได้หรือ cost to income ratio เนี่ยเห็นว่ามันลดลงมาอยู่ที่ร้อยละ 41.71 ซึ่งหมายความว่าธนาคารสามารถรีดไขมัน หรือลดค่าใช้จ่ายลงไปได้ถึง 450 basis points เลยนะครับ ใช่ค่ะ 450 basis points ก็คือราวๆ 4.5% เลยนะคะ คือองค์กรระดับนี้เขาสามารถลดต้นทุนมหาศาลขนาดนี้ในเวลาแค่ปีเดียวได้ยังไงครับ เป็นการตั้งข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ คือกลไกเบื้องหลังการลด cost to income ลงถึง 4.5% เนี่ย มันไม่ได้มาจากการปิดสาขาหรือปลดพนักงานแบบฉุกเฉินนะคะ แล้วเขาทำยังไงครับ มันมาจากการรักษาวินัยในการควบคุมค่าใช้จ่ายดำเนินงานอย่างเข้มงวดค่ะ ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการระบบหลังบ้าน คือเอาเทคโนโลยีมาช่วยทุ่นแรง ใช่ค่ะ
ทำให้ต้นทุนต่อการทำธุรกรรม1รายการเนี่ยมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย นอกจากนี้ยังมีการกลับรายการสำรองทรัพย์สินรอการขายบางส่วนที่เขาจัดการได้ดีกว่าที่คาดไว้ด้วยค่ะหมายความว่าต้นทุนลดลงในขณะที่รายได้ยังรักษาฐานไว้ได้ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะมันก็เลยส่งผลให้ฟันเฟืองการทำกำไรทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คือข้อพิสูจน์ว่าโครงสร้างกำไรที่เห็นเนี่ยมีความยั่งยืนในเชิงการบริหารจัดการค่ะการลดค่าใช้จ่ายถือเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าในโลกธุรกิจเนี่ยแค่ประหยัดอย่างเดียวคงไม่ทำให้องค์กรเติบโตได้ระยะยาวหรอกครับใช่ค่ะเห็นด้วยเลยถ้าเรามองว่ารายได้จากดอกเบี้ยสินเชื่อซึ่งเป็นเครื่องยนต์หลักเนี่ยกำลังเผชิญข้อจำกัดในการปล่อยกู้ใหม่ๆธนาคารเขามีกลยุทธ์ในการหารายได้จากแหล่งอื่นมาทดแทนยังไงบ้างครับนี่แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจที่สุดของกรณีศึกษานี้เลยยังไงครับคือธนาคารเขาตระหนักดีค่ะว่าการพึ่งพารายได้ดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียวในยุคที่ดอกเบี้ยผันผวนแล้วก็หนี้ครัวเรือนสูงเนี่ยถือเป็นความเสี่ยงเชิงโครงสร้างเลยครับเขาก็เลยปรับวิสัยทัศน์หันมาเร่งเครื่องยนต์สำรองที่เรียกว่ารายได้ที่มิใช่ดอกเบี้ยหรือ non NII อะค่ะที่มีฝั่งธุรกิจตลาดทุนแล้วก็ wealth management เป็นหัวหอกสำคัญใช่ไหมครับใช่เลยค่ะแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็น่าประทับใจมากรายได้ในส่วน non NII ขยายตัวถึง36%เมื่อเทียบกับปีก่อนโดยมีแรงขับเคลื่อนหลักจากรายได้ค่าธรรมเนียมที่โตขึ้น28%ค่ะโอ้โหโตขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยถ้าพูดถึงการเติบโตของรายได้ค่าธรรมเนียมเราคงต้องพูดถึงแอปพลิเคชัน Dime ที่กำลังคิดในกลุ่มนักลงทุนรายย่อยตอนนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะ Dime กำลังเป็นที่พูดถึงเยอะมากแต่ทีมงานขอเป็นตัวแทนผู้ฟังตั้งคำถามแบบตรงไปตรงมานิดนึงนะครับได้เลยค่ะคือกลยุทธ์ของ Dime ที่ดึงดูดคนด้วยการแจกดอกเบี้ยเงินฝากสูงถึง3%สำหรับยอดเงินฝากแรกเริ่มเนี่ยในมุมของธุรกิจสตาร์ทอัพมันดูเหมือนการเผาเงินหรือ cash burn เพื่อซื้อยอดผู้ใช้งานหรือเปล่าครับหลายคนก็มองแบบนั้นค่ะคือธนาคารจะเอากำไรจากไหนมาชดเชยต้นทุนดอกเบี้ยที่จ่ายออกไปสูงขนาดนี้มันจะพยุงพอร์ตหลักแสนล้านของธนาคารได้ยั่งยืนจริงๆหรือครับเป็นคำถามที่สะท้อนความกังวลของนักลงทุนได้ดีมากเลยค่ะคือถ้ามองแค่ผิวเผินเนี่ยการให้ดอกเบี้ย3%อาจดูเหมือนการเผาเงินจริงๆครับแต่ถ้าเราวิเคราะห์ลึกลงไปในกลไกเชิงพฤติกรรมนะคะนี่คือกลยุทธ์ customer acquisition cost หรือต้นทุนการได้มาซึ่งลูกค้าที่คุ้มค่ามากค่ะคุ้มค่ายังไงครับดอกเบี้ยตั้ง 3%คือดอกเบี้ย3%เนี่ยเป็นเพียงประตูบานแรกค่ะที่จูงใจให้คนโอนเงินเข้ามาพักไว้ในระบบแต่เป้าหมายที่แท้จริงของ Dime คือการเปลี่ยนเงินฝากก้อนนั้นให้กลายเป็นการลงทุนในหุ้นต่างประเทศหรือกองทุนรวมค่ะหมายความว่าพอลูกค้าเข้ามาเพราะดอกเบี้ยแต่สุดท้ายเงินก็จะถูกนำไปหมุนเวียนในการเทรดใช่ไหมครับใช่ค่ะปัจจุบันแอปพลิเคชันนี้ออกแบบมาให้ผู้ใช้งานสามารถซื้อเศษหุ้นของตลาดสหรัฐได้ด้วยเงินเริ่มต้นที่น้อยมากเลยนะคะซึ่งตรงนี้แหละที่สร้างค่าธรรมเนียมกลับมาให้ธนาคารถูกต้องอย่างยิ่งค่ะและสถิติที่น่าสนใจก็คือฐานลูกค้ากว่า86%ของ Dime คือกลุ่มคน Gen Z และ Gen Y ค่ะกลุ่มคนรุ่นใหม่เลยนะครับเนี่ยใช่ค่ะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมแบบชอบลงทุนทีละน้อยแต่ลงทุนสม่ำเสมอหรือที่เรียกว่า micro investing อะค่ะพอธุรกรรมมันเยอะและหนาแน่นระดับนี้มันก็สร้างกระแสค่าธรรมเนียมการซื้อขายหลักทรัพย์เข้ามาเรื่อยๆรวมถึงค่าธรรมเนียมการจัดการกองทุนที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะมันจึงไม่ใช่การเผาเงินทิ้งเนอะแต่เป็นการสร้างระบบนิเวศที่ลูกค้าเข้ามาแล้วไม่อยากย้ายออกค่ะนึกภาพออกเลยครับรายได้จากค่าธรรมเนียมตรงนี้แหละที่เข้ามาช่วยชดเชยการชะลอตัวของรายได้ดอกเบี้ยฝั่งสินเชื่อได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยใช่ค่ะแกร่งมากๆเห็นภาพชัดเจนครับว่าฝั่งตลาดทุนและเทคโนโลยีทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ถึงอย่างนั้นทีมงานว่าเราก็คงหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงแผลใหญ่ที่สุดของกลุ่มนี้ไม่ได้นะครับหมายถึงพอร์ตสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ใช่ไหมคะถูกต้องครับซึ่งพอร์ตเนี้ยคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง45.7%ของสินเชื่อรวมทั้งหมดเลยนะสัดส่วนเยอะมากค่ะแล้วที่สำคัญในจำนวนนี้เป็นสินเชื่อรถยนต์มือ2ถึง62%เลยด้วยใช่ค่ะถือเป็นสัดส่วนที่ต้องจับตาดูเลยคือถ้าสถานการณ์ฝั่งนี้ยังเลือดไหลไม่หยุดเนี่ยต่อให้ตลาดทุนทำกำไรได้ดีแค่ไหนก็คงเหนื่อยครับทุกท่านคงอยากทราบว่าสัญญาณความเสี่ยงตรงนี้มันเสด็จน้ำแล้วหรือยังครับสำหรับประเด็นเรื่องคุณภาพสินทรัพย์นะคะสถิติล่าสุดชี้ให้เห็นว่าธนาคารเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้แล้วค่ะควบคุมได้แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือสัดส่วนหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ gross NPL เนี่ยมีการปรับตัวลดลงจากระดับร้อยละ 4.1 ในไตรมาสก่อนหน้า ลงมาอยู่ที่ร้อยละ 3.5 ในไตรมาสนี้ค่ะ ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยกลไกมันเกิดจากอะไรครับ กลไกที่ทำให้ตัวเลขนี้ลดลง ไม่ใช่แค่การที่ลูกหนี้กลับมาจ่ายเงินได้ตามปกตินะคะ แต่เป็นความเด็ดขาดของธนาคารในการตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์หรือ write off ค่ะ อ๋อ ตัดหนี้ศูนย์ออกไปเลย ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มสินเชื่อ SME ขนาดย่อมที่เรื้อรังมานาน เขาตัดทิ้งไปเพื่อทำความสะอาดงบดุลค่ะ และที่สำคัญคือสัญญาณการเกิดหนี้ตกชั้นใหม่ในฝั่งสินเชื่อเช่าซื้อ ก็เริ่มมีแนวโน้มชะลอตัวลงอย่างชัดเจนด้วยค่ะ อันนี้ทีมงานขออนุญาตเจาะลึกลงไปตรงนี้นิดนึงนะครับ ได้เลยค่ะ คือเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นข่าวว่า ผลขาดทุนจากการขายรถยึดของกลุ่มธนาคารทำสถิติพุ่งสูงมาก เฉพาะของที่นี่เองก็ทะลุไปถึง 4.8 ถึง 4.9 พันล้านบาทเลย ตัวเลขค่อนข้างน่าตกใจเลยค่ะตอนนั้น อะไรคือกลไกที่ทำให้ตัวเลขขาดทุนตรงนี้มันปะทุขึ้นมา แล้วทำไมตอนนี้ถึงบอกว่ามันเริ่มจะผ่านพ้นจุดวิกฤตไปแล้วครับ เป็นประเด็นที่ต้องอธิบายด้วยกลไกอุปสงค์อุปทานของตลาดรถยนต์มือสองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ครับผม ในช่วงปีที่ผ่านมาตอนที่เศรษฐกิจฝืดเคืองแล้วก็อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ลูกหนี้จำนวนมากผ่อนรถไม่ไหวค่ะ ก็เลยเกิดการโดนยึดรถใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มันทำให้เกิดการยึดรถเข้าสู่ระบบลานประมูล พร้อมๆกันในปริมาณมหาศาลเลย โอ้โหซัพพลายล้นตลาดเลยสิครับแบบนี้ ถูกต้องค่ะ เมื่อมีปริมาณรถมือสองล้นตลาดอย่างกระทันหัน ในขณะที่กำลังซื้อหดหาย ราคากลางของรถยนต์มือสองที่ประมูลได้ จึงร่วงลงอย่างรุนแรงเลยค่ะ แล้วผลกระทบต่อธนาคารคือยังไงครับ ก็คือเมื่อธนาคารยึดรถมาแล้วต้องขายทอดตลาดในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าหนี้ที่เหลืออยู่ ส่วนต่างตรงนี้ล่ะค่ะที่กลายเป็นผลขาดทุนจำนวนมหาศาลที่สะท้อนออกมาก่อนหน้านี้ เข้าใจแล้วครับ คือราคารถตกหนักมาก ขายไปก็ไม่คุมทุนหนี้ที่ตั้งไว้ แล้วกลไกอะไรที่ทำให้ปัจจุบันสถานการณ์นี้เริ่มคลี่คลายล่ะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคือ ตลาดรถยนต์มือสองเริ่มหาจุดสมดุลเจอแล้วค่ะ อ๋อ จุดสมดุลยังไงครับ คือปริมาณรถยุทธที่ไหลเข้าสู่ลานประมูล เริ่มมีอัตราที่ชะลอตัวลงค่ะ ประกอบกับราคาขายที่ลานประมูลเริ่มนิ่ง ไม่ได้ดิ่งลงเหมือนปีก่อน พอราคาขายนิ่ง ผลขาดทุนต่อคันก็เลยเริ่มลดลงตามใช่ไหมครับ แม่นยำมากค่ะ ส่งผลให้แนวโน้มต้นทุนความเสี่ยงจากการตั้งสำรองหรือ Credit Cost เนี่ยทรงตัวอยู่ที่ระดับ 1.48% ค่ะ ตัวเลขนี้แปลว่าอะไรครับ มันแสดงให้เห็นว่าจุดที่บีบอัดฐานทุนอย่างหนักได้ผ่านพ้นไปแล้วค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าการปล่อยสินเชื่อก้อนใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้ว ธนาคารใช้เกณฑ์ที่รัดกุมและเข้มงวดขึ้นมาก อ๋อ คัดกรองลูกค้าดีขึ้น ใช่ค่ะทำให้คุณภาพหนี้ชุดใหม่ในพอร์ตมีความแข็งแกร่งกว่าในอดีตเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือ หลังบ้านเริ่มหยุดเลือดได้ ด้วยการทำความสะอาดพอร์ตหนี้เก่า และคุมเข้มหนี้ใหม่ ในขณะที่ฝั่งหน้าบ้านก็มีเครื่องยนต์ตลาดทุนมาช่วยดันรายได้ ใช่ค่ะ เป็นการประสานที่ลงตัวมาก ทีนี้เมื่อปัจจัยพื้นฐานเริ่มเข้าที่เข้าทาง เราจะมาประเมินมูลค่าความปลอดภัยของการจัดสรรหน้าตักกันยังไงดีครับ โดยมีโจทย์ว่าเราต้องไม่ปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำจนวิ่งไล่ซื้อในราคาที่ตึงตัวเกินไปนะครับ ถ้าเราประเมินจากรายงานและทัศนะเชิงกลยุทธ์ของสถาบันชั้นนำนะคะ เราจะเริ่มเห็นภาพเชิงบวกที่สอดคล้องกันค่ะ อย่างเช่นสำนักไหนบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่นโบรกเกอร์ที่มีมุมมองเชิงบวกอย่าง InnovestX เขาได้ทำการปรับเพิ่มประมาณการกำไรของปี 2569 ขึ้นอีก8%ค่ะ ปรับเพิ่มประมาณการเลยนะครับ ใช่ค่ะ โดยคาดการว่าการเติบโตเฉลี่ยทั้งปีจะพุ่งแตะระดับ32%เลยทีเดียว และได้ประเมินฐานราคาเป้าหมายพื้นฐานหรือ Target Price ไว้ที่ 109 บาทค่ะ 109 บาทถือว่าเป็นเป้าที่น่าสนใจมาก แต่สถาบันอื่นอาจจะมีมุมมองแตกต่างไปบ้างใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ สถาบันอื่นๆ อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปบ้างตามสมมติฐานความเสี่ยงทางเศรษฐกิจเนาะ แต่จุดยุทธศาสตร์ที่ทุกสำนักเห็นตรงกันเลยก็คือเสน่ห์ที่ปฏิเสธไม่ได้ของสินทรัพย์ตัวนี้ค่ะ มันคืออะไรครับ มันคืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือ Dividend Yield ที่อยู่ในระดับสูงเฉลี่ย6-8%ต่อปีค่ะ ปันผลเฉลี่ย6-8%ต่อปีเนี่ยทีมงานถือว่าเป็นเบาะรองรับแรงกระแทกที่หนามากเลยนะครับ ใช่ค่ะหนามาก แต่ปันผลระดับนี้เนี่ยมันช่วยคุมความปลอดภัยให้พอร์ตได้อย่างไร ในเชิงจิตวิทยาของตลาดครับ
คือกลไกของเงินปันผลระดับร้อยละ 6-8 ต่อปีเนี่ยมันทำหน้าที่เสมือนแรงดึงดูดทางพื้นฐานค่ะ อ๋อ แรงดึงดูดทางพื้นฐาน ใช่ค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ราคาปรับตัวลดลงจากความตื่นตระหนกของตลาด อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเมื่อเทียบกับราคาหุ้นก็จะยิ่งสูงขึ้นใช่ไหมคะ จริงครับ ราคายิ่งลงยิวยิ่งพุ่ง ซึ่งในจุดหนึ่งเนี่ยมันจะดึงดูดเม็ดเงินจากนักลงทุนสถาบันและกองทุนที่ต้องการผลตอบแทนระยะยาวให้เข้ามาตั้งรับค่ะทำให้ราคายากที่จะร่วงลงไปลึกกว่าปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริง เรียกว่าเป็นเกราะป้องกันความเสี่ยงชั้นดีในยามที่ตลาดผันผวนเลยนะครับ ใช่เลยค่ะ แล้วในมุมของการวางกลยุทธ์จัดสรรหน้าตักเชิงเทคนิคอลเหรอครับ เพื่อให้ผู้ฟังสามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ในระยะยาว โดยไม่ผูกติดกับราคาหน้ากระดานรายวัน เราควรมองกรอบแนวรับสำคัญที่ตรงไหนครับ ตามหลักการประเมินมูลค่าเพื่อรักษาส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety นะคะเราจะพิจารณาจากแนวรับเชิงพื้นฐานที่เชื่อมโยงกับมูลค่าทางบัญชีหรือ book value ค่ะสำหรับสถาบันการเงินเนี่ยมูลค่าทางบัญชีสะท้อนถึงสินทรัพย์สุทธิที่ค่อนข้างจับต้องได้ใช่ไหมครับถูกต้องค่ะโซนยุทธศาสตร์แรกจะอยู่บริเวณ1เท่าของมูลค่าทางบัญชีซึ่งเทียบเท่ากับกรอบ79.80 บาทถึง81.52 บาทค่ะโซนนี้คือจุดที่สถาบันมักจะเข้ามาพิจารณาสะสมเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่ถ้าหากเกิดวิกฤตระดับมหภาคที่ทำให้ตลาดเทขายอย่างไม่มีเหตุผลเนี่ยการประเมินที่ระดับ 0.6 ถึง 0.71 เท่าของ book value มันจะให้กรอบล่างสุดราวๆ43.50 บาทถึง52.50 บาทค่ะ ขออธิบายให้ผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆก็คือการซื้อสินทรัพย์มูลค่า100 บาทในราคาเพียง60กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใช่เลยค่ะโซนนี้คือพิกัดวิกฤตที่ปลอดภัยมากสำหรับการตั้งรับของนักลงทุนที่เน้นคุณค่าค่ะแล้วถ้าเรามองในมุมของพฤติกรรมราคาที่เพิ่งสะท้อนข่าวดีจากงบการเงินไปล่ะครับกรอบแนวต้านในอดีตจะเปลี่ยนหน้าที่มาเป็นฐานใหม่ให้เราอ้างอิงได้ไหมครับได้แน่นอนค่ะตามทฤษฎีการเปลี่ยนผ่านของพฤติกรรมราคาเนี่ยเมื่อกำไรสร้างเซอร์ไพรส์และมีแรงซื้อผลักดันให้ราคาทะลุผ่านขึ้นมากรอบแนวต้านยุทธศาสตร์เดิมบริเวณ65 บาทถึง68 บาทได้เปลี่ยนผ่านหน้าที่มาเป็นฐานแนวรับระยะยาวแล้วค่ะโอ้ชัดเจนเลยครับดังนั้นนะคะวินัยที่สำคัญที่สุดของนักลงทุนคือการคำนวณส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยให้เพียงพอก่อนตัดสินใจเข้าจัดสรรหน้าตักค่ะแปลว่าการอดทนรอคอยในโซนราคาปลอดภัยเหล่านี้จะช่วยปกป้องเงินต้นจากการหดตัวของมูลค่าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับใช่เลยค่ะเป็นหัวใจสำคัญเลยชัดเจนและครอบคลุมมากครับเป็นการประสานทั้งการอ่านปัจจัยพื้นฐานหลังบ้านที่กลับมาแข็งแกร่งและการมีวินัยในการคุมส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเชิงเทคนิคอลค่ะหน้าที่หลักของนักลงทุนที่แท้จริงจึงไม่ใช่การคาดเดาตลาดทุกวันแต่คือการรอคอยในโซนราคาที่ปลอดภัยและใช้เงินปันผลเป็นกระแสเงินสดหล่อเลี้ยงพอร์ตในระยะยาวครับถูกต้องที่สุดค่ะของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จะคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับค่ะต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาวหรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงินเจาะสถิติความถูกแพงอัตราส่วนทางการเงินหรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลกอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติมสามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับพิมพ์ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะทีมงานรออ่านอยู่ค่ะหลังจากชำแหละงบการเงินไตรมาส 2และพิมพ์เขียวการ turnaround ของ KKP ไปแล้วทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะค้ำประกันความปลอดภัยขอบล่างของพอร์ตหลังจากนี้คือความแกร่งของรายได้ค่าธรรมเนียมสายตลาดทุนหรือความนิ่งของราคารถยนต์มือสองที่ช่วยหยุดเลือดฝั่งสินเชื่อเช่าซื้อครับคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับYO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง